ตอนนี้เราอยู่กันที่ทีเมอร์เมดคาเฟ่พัทยาคาเฟ่ติดทะเลวิวหลักล้านภายในร้านตกแต่งทีมนางเงือกแสนสวยทางร้านมีมุมให้เลือกนั่งหลายโซนทั้งอินดอร์และเอาท์ดอร์ไฮไลท์คือโต๊ะนั่งแบบรังนกมีบริการทั้งอาหารคาวขนมหวานเค้กเบเกอรี่และเครื่องดื่มชากาแฟเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะคะ